สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการแก้ shading ด้วย Data Transfer Modifier กันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมมักจะสอนการแก้ไข shading ในงานประเภท Hard Surface ด้วย Shrink Wrap Modifier ซึ่งตัว Shrink Wrap Modifier จะเป็นการแก้ไขในระดับ Geometry นะครับโอเคสำหรับวันนี้เราจะทำให้มันง่ายขึ้นกว่านั้นด้วย Data Transfer Modifier กันนะครับคอนเซปต์หลักของการใช้ Data Transfer Modifier คือการนำ normal นะครับของชิ้นงานอีกตัวหนึ่งมาแทนที่ชิ้นงานอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยสอนการใช้วิธี normal transfer กับ add-on mesh machine ไปแล้วถ้าใครยังจำได้นะครับอันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานแบบในโปรแกรม Blender ปกตินะครับว่าต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกผมได้สร้างตัวชิ้นงานนะครับที่มีรูปทรงความโค้งนะครับอันนี้อาจจะเป็นส่วนความโค้งของงาน Hard Surface ประเภทไหนก็ได้นะครับเวลาเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับเราจะมีชิ้นงานอยู่2ตัวคือ Base Mesh นะครับก็คือเป็นตัวที่เราจะเอา normal ย้ายมาไว้ตรงชิ้นงานหนึ่งนะครับตัวนี้เราสร้างขึ้นมาใส่ Sub D Modifier ไป2 level นะครับแล้วก็ซ่อนมันไว้ได้เลยนะครับอันนี้ตัวนี้ Panel นะครับก็จะเป็นตัวที่เราจะเอามาทำการเจาะช่องหรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัว shading มันเสียไปนะครับเวลาเราจะดู shading นะครับเราสามารถมาที่ Matte Cap แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นอันนี้จะดูง่ายขึ้นก็คือมันจะเป็นลายๆแบบนี้เวลาถ้า shading มันเสียไปลายมันจะไม่ต่อเนื่องกันแล้วก็มีการ distort กันนะครับโอเคความโค้งอย่างนี้ผมจะทำการเจาะช่องนะครับผมเจาะตัวนี้แล้วกันทำการแยกชิ้นขึ้นมานะครับกด P selection นะครับเราก็จะแยกชิ้นขึ้นมาเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับจะได้จำได้เสร็จแล้วเวลาเราแยกชิ้นมันออกมานะครับเห็นไหมครับตัว normal หรือ shading มันจะเสียไปเนื่องจากการคำนวณของ sub D modifier มันเพี้ยนไปจากเดิมนะคือมันไม่ต่อเนื่องกันนะครับเมื่อเทียบกับ Base Mesh อันนี้จะเนียนเหมือนเดิมนะครับวิธีการแก้ไขอันดับแรกผมจะทำการ extrude มันออกมาก่อนนะครับเราสามารถใช้ solidify modifier ได้เลยนะครับจะง่ายกว่าเมื่อสูตรมันออกมาแล้วเราก็ใส่support edge มันนะครับด้านในผมก็จะใส่ให้มีค่าเท่ากันนะครับแล้วเราก็เปิด modifier
ส่วนข้างในตัวนี้ต้องใส่ไปเพิ่มอันนี้เมื่อกี้ผมลืมนะครับแล้วเราก็เปิดMatcap ดูเห็นไหมครับมันมีเสียไปในส่วนของตัวนี้นะครับ Shading ตรงเนี้ยจะเสียไปเพราะว่ามันมีการดึงของ Sub-D Modifier นะครับมันจะไม่ต่อเนื่องกันฉะนั้นเราจะทำการใช้ Data Transfer นะครับในการแก้ไข Shading นะครับเวลาเราเลือกผมลองเลือกแค่ตรงจุดนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องมาเซตค่า Vertex Group นะครับกดสร้างนะครับเปลี่ยนชื่อจะได้จำได้ง่ายนะครับแล้วกด Assign ไปนะครับเสร็จแล้วให้เรามาที่ Modifier นะครับมาที่ Edit แล้วก็ใส่ Data Transfer เข้าไปนะครับตัว Source เป็น Base Mesh นะครับ Vertex Group เป็น B1 นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ Phase Corner Data เลือกเป็น Custom Normal ตัวนี้ Nearest Phase Interpolated นะครับโอเคแล้วเราก็มาเปิดดูนะครับเห็นไหมครับดูแค่ข้างนอกก่อนนะครับผมปิดจะเห็นได้ชัดเจนว่า Shading มันถูกปรับให้ดีขึ้นเกือบจะ Perfect นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งในส่วนของระดับ Geometry เหมือนกับ Sub-D Modifier นะครับโอเคแล้วเราก็มาทำข้างในส่วนข้างในก็เหมือนเดิม Edit Data Transfer Source เป็น Base Mesh นะครับแล้วก็ Vertex Group อย่าลืมให้เราเลือกแค่ผิวหน้ามันก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดแล้วก็ Vertex Groups นะครับแล้วก็ Assign ลงไปเสร็จแล้วกลับมาที่ Modifier Vertex Group B2 นะครับ Phase Corner Data นะครับ Custom Normal Nearest Phase Interpolated นะครับแล้วเราก็กลับมาดูตรง Matcap จะเห็นได้ชัดเจนว่า Shading ถูกแก้ไขนะครับออกมาถ้าอย่างเงี้ยผมเรียกว่า Perfect นะครับออกมาสวยเหมือนเดิมนะครับแต่อย่าลืมว่าในระดับ Geometry มันไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือวิธีง่ายๆในการใช้ Data Transfer Modifier เพื่อแก้ไข Shading สำหรับงาน Hard Surface นะครับโดยตัว Base Mesh นี่อย่าลืมนะครับมันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับตัว Panel หรือตัวข้างนอกเสมอเพื่อให้สามารถแสดงผลShading ได้ถูกต้องซึ่งข้อดีของการใช้ Mesh Machine นะครับ Mesh Machine เขาจะเอาตัว Base Mesh เนี่ยเซฟเข้าไปรวมเข้าไปอยู่ในตัว Panel พวกนี้นะครับรวมเข้าไปเลยเขาจะเรียกว่า Stitch นะครับตัวเนี้ยเวลาเราขยับตัวชิ้นงานพวกนี้ขยับขยื่นไปเนี่ย
เห็นไหมครับถ้าเราขยับอันนี้จะมีเชดดิ้งมันจะเสียนะครับมันต้องไปทั้งคู่แต่ว่าถ้าเป็น Main Machine เป็น Stat เนี่ยคือมันเซฟเข้าไปอยู่ในรวมซ่อนอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วฉะนั้นเวลาเราขยับเนี่ยมันก็จะเชดดิ้งจะไม่เสียไปนะครับในผมใช้ Data Transfer Modifier ไปแล้วผมจะใช้ Shrink Wrap Modifier เพื่อเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่ามันแตกต่างยังไงบ้างขั้นตอนเกือบเหมือนกันทั้งหมดนะครับเวลาวาง Base Mesh ก็ต้องวางให้ตรงตำแหน่งเดียวกันนะครับเพื่อให้มัน Shrink Wrap ได้ถูกต้องนะครับแต่เวลาเรา Shrink Wrap นะครับก่อนหน้านี้เราเลือกแค่นี้นะครับแต่เวลาเราShrink Wrapผมจะเลือกมากกว่านั้นนะครับก็คือคลุมเกือบทั้งหมดนะครับเมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็สร้าง Vertex Group เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Assign เข้าไปด้านในก็เหมือนกันด้านในอันนี้โอเค Set Vertex Group นะครับแล้วก็ Assign เสร็จแล้วเราจะมาใช้ Shrink Wrap Modifier นะครับกดมาที่ Deform Shrink Wrap นะครับเสร็จแล้ว Target เป็น Base Mesh นะครับเราจะสร้าง by Collection ยังก็เลือกเป็นตัว SW คือ Shrink Wrap นะครับตั้งชื่อไว้ Vertex Group C1 นะครับโอเคเราจะเห็นปัญหาคร่าวๆแล้วนะครับตัว Geometry นะครับผมปิดนะครับสังเกตดีๆนะครับตัว Geometry จะถูกดึงเพื่อเข้าไปแนบกับตัว Base Mesh นะครับอันนี้คือการแก้ไขในระดับ Geometry นะครับให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันกับ Data Transfer นะครับแต่ว่าเห็นไหมครับมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเราต้องเลือกเบสดีๆนะครับถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเราลอง deselect มันไปนะครับเพราะว่าเราชิงแวบแล้วเนี่ยตัวนี้มันเพี้ยนเราก็ตัว vertex groups แล้วก็ remove ไปอันนี้ใช้ได้โอเคด้านในก็เช่นเดียวกันนะครับเราอาจจะชิงแรปได้แค่นี้เราลองไปก่อนเดี๋ยวผมลองทั้งหน้าเลยดีกว่าจะได้เห็นนะครับว่ามันมีปัญหาไหมโอเคมาดูนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้คือการแก้ไขในระดับ Geometry เดี๋ยวผมย้ายมาวางข้างๆนะครับให้ดูกันความต่างนะครับในบางงานอาจจะมีความต่างบ้างนะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเรามาดูเปลี่ยนนะครับโอเคดูนะครับตัวนี้Shrink Wrap Modifier ยังเนียนไม่เท่ากับ Data Transfer นะครับ Data Transfer จะให้ผลลัพธ์ที่เนียนกว่านะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับเวลาเราดูเราใช้ MATLAB พวกนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราจะเห็น
ภาพได้ชัดว่ามันมีปัญหาตรงไหนอันนี้มันมีปัญหานะครับมันมีการดึงไปมาของ shading นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่เนียนเท่านะครับถ้าไม่เนียนเท่ากับ data transfer แต่มันก็ใช้ได้นะครับตามแต่ละคนที่สะดวกเลยดีกว่าผมพูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเราแก้ไขในระดับ geometry เราแอพพลายไปเลยนะครับ geometry มันจะถูกแก้ไขนะครับแล้วเวลาเรา export ไปลงกับโปรแกรมตัวอื่นเนี่ยถ้าเราใช้เป็นเทคนิค Shrink Wrap Modifier เนี่ยก็คือ geometry มันจะเนียนแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราใช้ data transfer เนี่ยเราจะ export ไปตัวโปรแกรมอื่นเนี่ยเราต้องทำขั้นตอนไหนเพิ่มบ้างนะครับโอเคสำหรับวิธีสอนการใช้งาน data transfer modifier กับ Shrink Wrap Modifier ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ